นะบอกต่อไปครับนี่คือตัวเมียแคทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเมียแคทนะตัวเฮียนะมันคือเมียของแมวนะไม่ใช่อะไรสัตว์เลย อ้าว เฮ้ยดูคนเฮ้ยเดี๋ยวกูถ่ายข้างบนดีกว่า ใช่ ไอ้มอสดูคนเลย ไอ้เนี่ยของเนม่า ดูนี่อะไรนะ จะได้บ้าง ไม่นี่เป็นยามอันนี้ก็ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้